มื้อนี้ก็เอ็ดงานมา เขา เมื่อย จะอยู่ในเมือง ก็ได้ผ่อนคลายเนาะ เอายิงไปแล้ว คนใดสมบัติยิงเลยผู้ชายเขียวๆนี่ทุกคนยิงบ่ ก็เป็นแบบ โมเมน คักๆว่ะหน้ามันเนี่ย ยังไม่ได้หาหรอก ผู้ชายยิงคนใดยิงคนนั้นไงปะ มื้อละขวด2ขวดก็ จริงเลย ใครแน่เนาะ หึ แต่ก็บ่ได้กินอยู่ หาคนยิงรถไปก่ ก็ อน แบบเป็นยากระใส นี่อย่างรถตัวนี้เสีย แก้เมื่อย ให้ยิงรถเสียเงินค่าให้เพื่อนนี่บอกคนกำลัง คน ขับ มีประโยชน์เลยยิงรถ หาคน